แพทริเซียควงโน้ตเที่ยวทะเลสุดฟินทั้งหวานทั้งแซ่บจนคนนั้นหมอกเพียบเลยล่ะค่ะช่วงนี้ชีวิตก็จะดีดีหน่อยล่ะค่ะทั้งในเรื่องของการงานและเรื่องของหัวใจสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซียกู๊ดแม้จะรายภาพคู่หรือโมเมนต์คู่หวานใจอย่างโน้ตวิเศษออกสื่อสักเท่าไหร่ก็ตามแต่คู่นี้เขาก็ยังคงรักหวานเสมอต้นเสมอปลายไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆค่ะล่าสุดนี้ก็ควงกันไปสวีทหวานเที่ยวทะเลกันชิลๆแม้จะไร้ภาพคู่มายืนยันแต่ถ้าหากตามใน Instagram ทั้งคู่แล้วนั้นชัดเจนแจ่มแจ้งเลยล่ะค่ะว่างานนี้เขาไปด้วยกันละค่ะโดยงานนี้สาวแพทริเซียเองก็แซ่บเบาๆกับคอสตูมแบบเที่ยวทะเลมาที่เกาะอกซ้ายเดียวเดินรับคลื่นก่อนตะวันจะตกดินสวยๆขณะที่หนุ่มโน้ตเองแม้จะไร้ภาพคู่แต่พอไปดูใน IG Story เป็นคลิปที่แอบถ่ายแฟนสาวขณะเดินชิลๆริมทะเลค่ะแม่ตอกย้ำรักหวานขนาดนี้จะมีอะไรดีๆให้ลุ้นกันบ้างไหมคงต้องรอกันแล้วล่ะค่ะ